ครับวันนี้พบกับ LED ตัวใหม่อีกรุ่นนึงฮะ B408 ครับขนาด98เซนโดยประมาณฮะกล่องควบคุมนะฮะมีไฟโชว์สถานะลองดูครับสเต็ปนะฮะตัวนี้เป็นอเนกประสงค์ครับแสงจัดจ้านครับตัวนี้สเต็ปค่อนข้างเยอะครับและที่สำคัญครับที่สำคัญตรงนี้ฮะนี่แหละครับนี่แหละครับนี่ครับเป็นตัวใหม่ครับรุ่นนี้ทำมาไม่มีปัญหาครับตัวนี้เปลี่ยนได้ทุกสีครับทราฟฟิกสีเหลืองนะและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญครับหลังจากที่มันเปลี่ยนสีได้ฝั่งละสีครับทีนี้ออโต้ครับดูที่กล่องไม่ได้กดอะไรฮะปรับสเต็ปครับครับตัวนี้ครับแจมครับตัวนี้ครับผม B408 ครับตัวนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ The Red Q Shop ปากช่องครับขอบคุณครับ